เมนูแสนสนุกกับ Kiss DIY วันนี้มา DIY คัพเค้กกันค่ะเราจะทำให้คัพเค้กกลายเป็นลูกเจี๊ยบน่ารักไปดูวิธีทำกันเลยค่ะหลังจากที่เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะมาลงมือทำค่ะเริ่มที่บีบบัตเตอร์ครีมลงบนคัพเค้กเพื่อเป็นการรองพื้นนั่นเองพอบีบเสร็จนะคะก็ปาดบัตเตอร์ครีมให้เรียบเลยค่ะพอปาดบัตเตอร์ครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็โรยมะพร้าวขูดคั่วที่เราผสมสีเหลืองลงไปให้ทั่วเลยค่ะพอโรยจนเต็มคัพเค้กแบบนี้แล้วนะคะก็นำช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลสีดำหรือสีน้ำตาลมาติดเป็นตาของลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะหรือใครจะใช้เป็นช็อกโกแลตชิพหรือช็อกโกแลตวงกลมก็ได้นะเสร็จแล้วก็นำสีส้มมาติดเป็นจมูกค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะคัพเค้กลูกเจี๊ยบของเราทำง่ายมากๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยน้องๆลองฝึกทำดูนะคะครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ